อยู่บ้านไหมโอ้เดี๋ยวแวะเข้าไปหาอ๋อเก่งไหนไซเลน เอาออกเดี๋ยวเราเข้าไปแค่นี้ก่อนเนาะตาโอ้ยแม่เป็นขับเนาะสิสโลก่อนกับบ่สโล